สวัสดีครับอยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวใบปัดน้ำฝนนะครับของรถ Mitsubishi Triton นะครับอันนี้เป็นโฉมปี2013นะครับก็ใบปัดน้ำฝนของผมนะครับตัวนี้ใช้มาประมาณ3ปีกว่าแล้วนะครับนี่นะครับรุ่นที่ใช้ของเราเป็นทรงแอโร่เนาะนี่นะครับอันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับของเดิมมันจะเป็นก้านเหล็กเนาะแต่อันนี้มันเป็นก้านแบบใหม่ซื้อมาใหม่เป็นยี่ห้อ 3M นะครับตัวนี้นะใช้3ปีแล้วตอนนี้ใช้งานมันก็มีเสียงดังนะครับแต่ว่ายังปัดสะอาดอยู่นะเดี๋ยวมาดูวิธีแกะนะครับวิธีการถอนนะครับก็ให้บีบตรงนี้นะครับบีบตรงนี้นะแล้วก็งัดขึ้นนะครับแบบนี้แล้วก็ดึงนี้ออกนะครับแล้วถอดดึงลงมาดึงลงมาข้างล่างนี่เสร็จแล้วนะจะให้ดูนะครับของเดิมที่เราจะเปลี่ยนออกนะครับวิธีการถอดอีกครั้งหนึ่งครับบีบตรงนี้นะฮะบีบแล้วก็ยกขึ้นนะครับนี่มันก็หลุดแล้วนะครับแล้วก็ยกใบปัดน้ำฝนขึ้นใบปัดน้ำฝนขึ้นแล้วก็ดึงรูดลงนะครับนี่นะครับนี่ครับสภาพประมาณ3ปีขาดแล้วแต่ยังปัดเอี่ยมอยู่นะครับฝั่งนี้ก็ขาดโอ้ยกรอบแล้วด้วยฟังเสียงเดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันนะครับของใหม่เราซื้อมาจะไม่ใช่ยี่ห้อ 3M นะครับแล้วก็ราคาที่ได้มานะครับตัวนี้ซื้อมาในราคา125บาทนะครับได้2อันเป็นขนาด22นิ้วกับ18นิ้วนะครับซึ่งว่า22นิ้วกับ18นิ้วเป็นของ Titan โฉม All New แล้วนะครับอันนี้ราคา149บาทรวมจัดส่งเนาะแต่ของแต่เฉพาะราคาใบปัดน้ำฝน2ใบ125บาทจะกรีดรีวิวของใหม่ไปพร้อมๆกันเลยนี่นะครับได้2อันนี่อะไรนี่ใบรับประกันเนาะใบรับประกันนะครับร้านที่ซื้อชัดไหมครับนี่เราซื้อจากตรงนี้นะครับไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าอันนี้22นิ้วกับ21นิ้วห่างกัน1นิ้วตัวนี้ตัว18นิ้วตัว18นิ้วนะฮะกับอันนี้19นิ้วมีการใส่นี่ไปแล้วก็น่าจะดึงดึงขึ้นแล้วก็ล็อกใส่ได้นะครับความยาวประมาณเท่าเดิมเลยนะครับขอบเนี้ยแต่ตรงนี้น่าจะสั้นกว่าเดิมเดี๋ยววิธีการใส่อีกครั้งนะครับก็ยกก้านตัวนี้ขึ้นนี่ค่ะมือเดียวมันเลยไม่ค่อยถนัดสอดเข้าไปในรูนะสอดเข้าไปในรูแล้วก็หมุนแล้วก็ดันขึ้นก็กด
ดึงขึ้นให้สุดเนาะแล้วก็กดนี่โหล็อกง่ายๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเอานี่ฮะสีเขียวออกอันนี้เป็นยางรองนะต้องเอาออกนี่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูข้างในกันนะครับตอนนี้อยู่ในรถกันแล้วนะครับเราจะมาลองปัดน้ำฝนกันนะครับของใหม่โหนิ่มนะครับเห็นไหมนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการทำงานของใบปัดน้ำฝนนะครับของใหม่ใช้ได้นะครับก็หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ